สวัสดีค่ะมาพบกับพี่โอน้องเน่งตะลุยเที่ยววันนี้เรายังอยู่กันที่ระยองนะคะซึ่งวันนี้เราจะไปทริปนะคะไปเที่ยวเกาะใช่แล้วก็ไปดำน้ำด้วยใช่แต่ว่าวันนี้คือเราจะนั่งเรือนี่ฮะสปีดโบ๊ทไปเลยฮะโอเคไปแล้วครับพี่ไปกันแล้วครับตอนนี้เรือเริ่มออกแล้วสถานีแรกนะครับก็จะเป็นเกาะทะลุนะครับโอ้โหอันนี้ก็อาการเป็นยังไงบ้างอาการเจ็บขายอดมันตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่ไหนนะเกาะทะลุนะครับเนี่ยเป็นด้านหลังระยองเลยคือสวยมากเลยครับนี่การนั่งสปีดโบ๊ทมาครั้งนี้คือแบบสุดจริงๆน้ำทะเลคือสีใสมากนะครับว้าวเดี๋ยวเราจะพากันไปดำน้ำนะครับดูพวกปลากันนะตามไปดูกันเลยเป็นไงแม่ไฮเกอร์มีแต่คนได้เดียวเล็กๆนี่สนุกของกันครับเนี่ยสวยมากสวยที่เราจะดำน้ำตรงนี้ใช่ไหมนี่ก่อนเลยนะที่เกาะกูดีนะครับข้าวครับดำน้ำบรรยากาศทะเลน้ำโคตรใสเป็นไงบ้างเนี่ยไอ้หำผมแตก2 อันหรอโอ้ยห่างเลยสุดหรอด้านหลังก็จะมีพวกนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็มาดำน้ำกันพี่โอเกาะถัดมาเป็นเกาะกูดีใช่ครับอันนี้ก็จะมาดำน้ำดูปะการังเห็นไหมครับน้ำคือใสมากแล้วดูเห็นฝูงปลาเต็มไปหมดเลยเห็นไหมนี่เดี๋ยวเรา2 คนนะครับแล้วก็กับครอบครัวนะครับจะลงดำไปดูปลาข้างล่างนะครับ
ล่างนะครับคือแบบว่าปลาอยู่ข้างล่างนี่เยอะมากตอนนี้ก็จบทริปดำน้ำแล้วนะครับปลาเยอะมากที่นี่น้ำใสมากนะครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยฮะโอเคตอนนี้เรา2คนก็ขึ้นมาอยู่บนเกาะขามนะครับใช่แล้วใช่ครับคือบอกว่าลมเย็นบรรยากาศดีมากแต่ที่นี่นะคะเกาะขามจะมีค่าเข้าแต่ว่าเขาห้ามเอาเครื่องดื่มแล้วก็อาหารขึ้นมาใช่เพราะว่าจะเป็นเพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับธรรมชาติที่นี่ครับเขาห้ามเอาอาหารหรือว่าเศษขยะอะไรขึ้นมาทั้งนั้นนะเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะครับกว้างของทะเลนะสวยมากคือทริปนี้บอกว่าสนุกมากครับคือได้เที่ยวแบบไปเกาะต่างๆเยอะมากนะครับแนะนำเลยว่าถ้าใครอยากเที่ยวคือเขาครอบครัวมาเที่ยวใช่มันก็จะมีเป็นเรือใหญ่หรือว่าเราจะเป็นสปีดโบ๊ทแบบเล็กแบบใหญ่ก็ได้ซึ่งพวกนี้อ่ะคือเลือกแบบสปีดโบ๊ทแบบใหญ่ก็คือสามารถบรรจุได้ถึง20คนแต่วันนี้เรามาประมาณ12แต่แนะนำครับสปีดโบ๊ทดีกว่ามันดีนะมันมากเต้นดีค่ะเนี่ยมาครอบครัวอยู่ข้างหลังคือเล่นน้ำกันสนุกเลยนะใช่ค่ะแต่แนะนำให้ซื้อยาเมาเรือด้วยนะเนี่ยสนุกกันเลยครับโย่จะบอกว่าทริปนี้แบบ
เหนื่อยมาก ใช่แล้วก็สนุกมากครับคือมาทริปนี้แบบ ใช่ ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกแล้วก็เป็นการนั่งสปีดโบ๊ทครั้งแรกเนาะโอ้โหเอาสจุกเลยนะฮะแต่ว่าสนุกครับบอกเลยนะฮะใครนะครับที่มาแถวระยองนะฮะจะมาเที่ยวนะครับเหมือนเราได้นะเนี่ยเขาก็จะมีเรือแบบสปีดโบ๊ทหรือเป็นนั่งเรือใหญ่ๆเขาเรียกเรืออะไร ที่เนี่ยจริงๆอ่ะเขาก็จะมีพาทริปนะคะไปเที่ยวเกาะต่างๆนะคะ ใช่ ซึ่งวันนี้เราก็ไปเกาะทะลุเกาะกูดีเกาะขามนะคะก็ประมาณ3เกาะแค่นี้ก็คือเหนื่ แล้ อ วย ก็ แล้ แบ ว บไปดำน้ำดูปลา ใช่ คือสวยมากคือทะเลที่นี่ ใช่ คือน้ำใสมากนะฮะ ค่ะจะบอกว่าจริงๆก็ไม่แบบบรรยากาศดีนะ อืม จริงๆคือหรือว่าถ้าแนะนำเลยก็คือสามารถพาแบบครอบครัวไปได้ ใช่ แต่ถ้า แนะ จะ นำ นั่ง ให้พาครอบครัวมา แต่ถ้าจะนั่งสปีดโบ๊ทนี่คือไม่แนะนำให้ผู้ใหญ่ไปด้วยนะ ใช่ก็ดูเอาแล้วกันครับตามความเหมาะสมนะครับแต่เราไปก็คือเราก็จะมีแต่คนที่แบบอายุยังไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวกลับก่อน ครับผม นะคะ ใช่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะเราจะพาทุกคนไปทั้งกินแล้วก็เที่ยวแน่ ใช่ นอน ครับ ค่ะ รอติดตามได้เลยนะฮะหรือว่าใครนะครับที่มีสถานที่แนะนำนะครับหรือว่าร้านอาหารเด็ดๆนะครับเพื่อที่จะให้เราไปรีวิวให้ครับแนะนำมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะฮะบ๊ายบายครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ